อันนี้คือนอกถนนก็ได้หลังถนนก็ดีมันเป็นยาง AT ที่อเนกประสงค์ของอเนกประสงค์จริงๆถ้าใช้งานจริงมันใช้งานเราคุ้มค่าคุ้มราคาซื้อทีเดียวจบแน่นอนสวัสดีครับวันนี้ไทยบิดรีวิวยางกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้คิมอยากจะมาเอาใจเพื่อนๆสายลุยที่ใช้รถกระบะแล้วก็รถ PPV นะครับกลุ่ม2กลุ่มนี้ที่ใช้ยาง All Terrain วันนี้คิมจะมานำเสนอยาง All Terrain ที่อเนกประสงค์ของอเนกประสงค์กับยี่ห้อนี้เลยครับ Bridgestone รุ่น Dueler AT 001 รุ่นนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้ไทยบิดด้วยนะครับพวกเราจะได้มีกำลังใจในการผลิตเกี่ยวกับเรื่องการให้ข้อมูลยางต่อๆไปนะครับอย่างที่เราเข้าใจกันนะครับว่ายาง AT ส่วนใหญ่เนี่ยปัญหาหลักๆของมันเนี่ยก็คือเรื่องของ1เสียงยาง AT เนี่ยจะดังกว่าพวกยางรถกระบะ HT ต่างๆเรื่องเสียงนี่มันเป็นปัญหาสำคัญอย่างที่2ครับเรื่องการก่อถนนครับไม่ว่าจะเป็นบนถนนแห้งหรือบนถนนเปียกบนหลังถนนธรรมดายาง AT เนี่ยจะทำได้ไม่ดีเท่ากับยาง HT แต่ว่า Bridgestone ได้พัฒนาเพื่อที่จะให้มันอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นสามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันที่ดีขึ้นก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเป็นยางสำหรับรถกระบะแล้วก็รถ PPV ยาง Bridgestone Dueler AT 001 รุ่นนี้เนี่ยทำมาตั้งแต่ขอบ15นะครับยันถึงขอบ18เลยอย่างแรกเลยขอบ15เนี่ยยางนิ้วครับที่เพื่อนๆชอบใส่รถแต่งสายลุยๆกันอย่างเช่น31คูณ 10.5 R15 AT 001 มีหรือไม่ว่าไซส์ขอบ15อย่าง235 70 15รุ่นนี้ก็มีเหมือนกันแปลว่าขอบ15ที่แต่งสาย All Terrain ลุยๆเนี่ยตัวนี้มีตอบโจทย์เพื่อนๆนะครับแล้วก็ขึ้นมาอีกสเต็ปนึงก็คือขอบ16ก็คือพวกรถกระบะบ้านทั่วไปนะครับอย่างเช่น245 70 16 265 70 16รุ่นนี้ก็มีเหมือนกันแล้วก็เพื่อนๆที่ชอบแต่ง All Terrain ที่มันลุยๆขึ้นมาหน่อยแต่ว่ายกสูงขึ้นมากว่าตัวขอบ15เป็นขอบ16นะครับอย่างเช่น265 75 16หรือว่า275 70 16 Bridgestone Dueler AT 001 รุ่นนี้ก็ออกมาเหมือนกันเพราะว่าอยากจะตอบโจทย์อยู่แล้วนะสำหรับสายลุยด้วยนะครับที่จะใช้งานบนหลังถนนได้ดีแล้วก็เท่านั้นไม่พอนะครับสำหรับไซส์ตลาดที่สุดนะครับอย่างขอบ17 265 657 Bridgestone Dueler AT 001 รุ่นนี้ก็มาตอบโจทย์เหมือนกันนะครับสำหรับยางไซส์265 657จุดเท่สำคัญอีกจุดหนึ่งของ Bridgestone Dueler AT 001 ก็คือเรื่องของแก้มยางครับแก้มยางของ Bridgestone Dueler AT 001 เนี่ยในบางไซส์จะมีตัวอักษรสีขาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยสามารถดูได้เลยนะครับว่าไซส์ไหนบ้างที่มีตัวอักษรสีขาวเดี๋ยวคิมจะขึ้นโชว์ไว้ให้ครับเรามาโฟกัสกันนะครับว่าเฮ้ยที่ Bridgestone Dueler AT 001 พัฒนาขึ้นมาให้มันอเนกประสงค์เพิ่มมากขึ้นเนี่ยสามารถใช้งานบนหลังถนนทั่วไปได้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียงหรือว่าเรื่องการก่อถนนบนถนนแห้งถนนเปียกมันดีขึ้นด้วยเทคโนโลยีใดหรือว่านวัตกรรมใดนะครับเรามาพูดถึงเรื่องแรกก่อนเลยนวัตกรรมแรกก็คือเรื่องการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยเรื่องเสียงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อแรกเลยก็คือเทคโนโลยีที่ Bridgestone ออกแบบการปรับมุมองศาของบล็อกดอกยางเนี่ยเรียกว่า High Angle Lug Group นะครับก็คือการปรับองศาของดอกก้อนของมันนั่นเองนะครับเรื่องการออกแบบลายดอกยางนะครับคิมขอขยายความนิดนึงโดยปกติเนี่ยดอกยาง AT เขาจะเรียกว่าดอกลัก LUG ลักนะครับดอกลักจะมีลักษณะเป็นก้อนๆการที่ดอกเนี่ยมีลักษณะเป็นก้อนๆใหญ่ๆเนี่ยเวลาขบกับพื้นหรือกระทบกับพื้นเนี่ยหน้าสัมผัสที่มันเยอะเนี่ยมันจะทำให้เกิดเสียงดังครับอันนี้มันเป็นสาเหตุหลักเลยนะครับที่ดอกก้อนดอก AT ดอก MT พวกนี้เสียงดังแต่ว่า Bridgestone Dueler AT 001 รุ่นนี้เนี่ยพัฒนามาครับโดยพยายามปรับมุมองศาของบล็อกดอกยางพอบล็อกดอกยางมันปรับเฉียงขึ้นมาเล็กน้อยมันทำให้การตกกระทบกับพื้นถนนมันน้อยลงด้วยทำให้เสียงเนี่ยมันน้อยลงเพราะฉะนั้น Bridgestone Dueler AT 001 รุ่นนี้ก็จะมีเสียงที่เงียบลงกว่า AT รุ่นก่อนๆที่ผ่านมา
วนที่2เรื่องการเกาะถนนบนถนนแห้งหรือถนนเปียกกับการใช้งานทั่วๆไปโดยปกติดอกยาง AT ทั่วๆไปร่องรีดน้ำร่องระบายน้ำเนี่ยจะน้อยเพราะว่าเราต้องการเน้นการตะกุยที่มันดีไงครับพอเน้นการตะกุยที่ดีเนี่ยมันต้องใช้ดอกก้อนที่มีลักษณะใหญ่ในการตะกุยแต่ว่า Bridgestone Dueler AT 001 รุ่นนี้เนี่ยพัฒนามาก็จะมี2เทคโนโลยีนะครับอันที่1เลยก็คือ Straight Groove นะครับชื่อตรงตัวนะครับก็คือลายดอกยางทางตรงมันก็คือตรงนี้แหละครับก็คือร่องรีดน้ำเนี่ยนะครับก็คือโดยปกติดอก AT ทั่วๆไปจะไม่มีแต่ว่าตัวนี้มีพัฒนาขึ้นมานะครับส่วนลายดอกยางที่2ของ Bridgestone Dueler AT 001เนี่ยตัวนี้ชื่อว่า Optimize Size Shape and Angle นะครับก็จะเป็นลายดอกยางเล็กๆบริเวณบล็อกดอกยางโดยปกติเนี่ยบล็อกดอกยางเนี่ยมันจะแน่นเลยเนื้อยางล้วนๆเลยแต่ว่า Bridgestone AT 001 รุ่นนี้เนี่ยออกแบบลายดอกยางเล็กๆออกมาอีกตัวนี้เนี่ยมันยังช่วยระบายน้ำออกจากหน้ายางหรือว่าออกจากตัวบล็อกดอกยางได้เพิ่มมากขึ้นทำให้2ส่วนนี้ครับไม่ว่าจะเป็นร่องรีดน้ำทางตรงนะครับกับตัวการปรับมุมองศาแล้วก็มีร่องรีดน้ำเล็กๆบริเวณบล็อกดอกยางตรงนี้เนี่ยมันทำให้ยาง AT 001 รุ่นนี้เนี่ยสามารถที่จะรีดน้ำได้ดีขึ้นทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้งานบนหลังถนนทั่วไปในการเกาะถนนเปียกได้ดีครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งทางตรงนะครับเข้าโค้งหรือว่าการเบรกบนถนนเปียกตรงนี้เนี่ย Bridgestone Dueler AT 001 ออกแบบลายดอกยางเพื่อมาตอบโจทย์ในส่วนนี้ส่วนอย่างที่3นะครับขึ้นชื่อว่าดอก AT แล้วเนี่ยมันจะไม่ลุยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดอก AT มันต้องลุยอยู่แล้วดอก AT ของยาง Bridgestone Dueler AT 001 รุ่นนี้เนี่ยเขาก็ออกแบบมาเพิ่มครับโดยบริเวณร่องตรงกลางถ้าเพื่อนๆมาสังเกตดูใกล้ๆนะครับเป็นบล็อกดอกยางแบบเขี้ยวเสือนะครับแล้วก็ปรับรูปแบบบล็อกดอกยางแบบใหม่ออกมาช่วยในการตะกุยนะครับโดยปกติเนี่ยการตะกุยเนี่ยโอเคแหละถ้าเราไปเจอดินนิ่มเนี่ยมันตะกุยเนี่ยบล็อกดอกยางมันจะไม่ล้มเพราะฉะนั้นมันก็จะตะกุยได้ดีแต่ว่าถ้าเจอในทางแห้งขรุขระเนี่ยแล้วมีสิ่งของแข็งๆเนี่ยบล็อกดอกยางเนี่ยมันสามารถล้มได้แต่ว่าการที่ออกแบบลายดอกยางแบบเขี้ยวเสือออกมาเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันทำให้การล้มของบล็อกดอกยางเนี่ยหรือการขบกันเนี่ยมันทำได้ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่ก้อนบล็อกดอกยางเนี่ยสามารถตะกุยดียิ่งขึ้นครับเพื่อนๆที่เป็นสายลุยนะออเทอร์เลนนะตัวนี้ AT 001ก็ยังตอบโจทย์อยู่เขาไม่ได้ลืมเขายังโฟกัสเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเพิ่มเติมคือใช้งานบนถนนหลักได้ด้วยสำหรับสายลุยนะครับยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะครับโอเคหน้ายางเนี่ยมันเป็นส่วนตัวช่วยในการตะกุยแล้วแต่ที่สำคัญเวลาตกหลุมเนี่ยบริเวณแก้มยางหรือไหล่ยางตรงนี้เนี่ยมันก็ยังช่วยในการตะกุยได้ด้วยโดย Bridgestone Dueler AT 001 รุ่นนี้เนี่ยบริเวณไหล่ยางเนี่ยครับจะมีความลึกของดอกยางอยู่ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นแรงผลักดันในการช่วยตะกุยไม่ว่าจะเป็นหน้ายางไหล่ยางตัวนี้เวลาเพื่อนจมโคลนลงไปประมาณครึ่งแก้มยางพวกนี้มันก็ยังช่วยในการตะกุยออกจากหลุมได้ดีด้วยเช่นกันครับผมส่วนสุดท้ายนะครับผมต้องบอกเลยว่าไม่ว่ายี่ห้อไหนรุ่นไหนๆนะครับก็ต้องทำเมื่อเปลี่ยนรุ่นใหม่ออกมาก็คือเรื่องของสูตรเนื้อยางครับสูตรเนื้อยาง Bridgestone Dueler AT 001 รุ่นนี้เนี่ยใส่ใจมากๆนะครับเพื่อให้มันอเนกประสงค์ของอเนกประสงค์จริงๆก็คือใช้งานทั่วไปได้ด้วยยาง AT ส่วนใหญ่อัตราการกินน้ำมันเนี่ยจะเยอะกว่ายาง HT หรือว่ายางทั่วไปเพราะว่าลักษณะดอกยางที่มันสูงมากกว่าประเภทอื่นๆเนี่ยมันทำให้การออกตัวเนี่ยต้องใช้แรงเยอะมากกว่ามันทำให้การกินน้ำมันเนี่ยมันเยอะมากขึ้นด้วยครับ Bridgestone Dueler AT 001 รุ่นนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นมาครับกับเนื้อยางตัวนี้เนี่ยทำให้มีแรงต้านทานการหมุนที่น้อยลงคำว่าแรงต้านทานการหมุนที่น้อยลงหมายถึงว่าถ้าแรงต้านกระทบกับพื้นถนนน้อยลงการออกตัวเนี่ยเราก็จะใช้พลังงานน้อยลงไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดอกยาง AT รุ่นนี้เนี่ยพัฒนาในส่วนของตัวเนื้อยางให้มีแรงต้านนี้น้อยลงพอไปใช้บนหลังถนนก็สามารถที่จะทำให้ประหยัดน้ำมันได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นไม่ได้กินน้ำมันเหมือนดอกยาง AT รุ่นก่อนๆก็จะเป็น4เทคโนโลยี4นวัตกรรมนะครับที่ทาง Bridgestone เนี่ยใส่ใจมากๆนะครับเพื่อให้ยาง AT 001 รุ่นนี้เนี่ยใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
ผมมาสรุปอีกทีนึงนะครับเรื่องแรกเลยก็คือ High Angle Lug Group นะครับบล็อกดอกยางที่ปรับองศาตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเรื่องเสียง 2. การก่อถนนเปียกก็คือเป็นเรื่องของ Straight Group ตรงนี้นะครับล่องรีดน้ำแล้วก็ Optimize Size Shape and Angle นะครับก็คือล่องเล็กๆบนบล็อกดอกยางที่ช่วยระบายน้ำ2ส่วนนี้ก็จะทำให้การก่อถนนเปียกเนี่ยของ Bridgestone Dueler AT001 ทำได้ดียิ่งขึ้นส่วนที่3นะครับก็คือลายดอกยางแบบเขี้ยวเสือแล้วก็ปรับลักษณะบล็อกดอกยางเพื่อให้มีแรงตะกุยที่เพิ่มมากขึ้นส่วนที่4ก็คือเนื้อยางที่มีแรงต้านทานการหมุนที่น้อยลงทำให้ประหยัดน้ำมันเพื่อที่จะใช้งานปกติหรือทั่วๆไปได้ดียิ่งขึ้นนะครับเรามาดูกันสิครับว่าจริงๆแล้วมันเอฟเฟกตีฟกับการใช้งานจริงๆไหมตัวนี้ก็เป็น EU Label นะครับหรือว่าจะเป็นมอก.ของไทยอย่างแรกเลยเรื่องประหยัดน้ำมันโอ้โหอันเนี้ยเซอร์ไพรส์เลยต้องถือว่าเป็นยางที่อเนกประสงค์ขึ้นมาจริงๆเลยนะครับเพราะว่าโดยปกติยาง AT ทั่วๆไปจะกินน้ำมันเยอะมากเกรดเนี่ยจาก A ถึง G เนี่ยก็อาจจะได้ไปแบบ E F เลยแต่ว่า Bridgestone Dueler AT001 รุ่นนี้ได้อยู่เกรด C มันเทียบเท่ากับดอกยาง HT แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่แบบใช้งานบนหลังถนนเยอะขึ้นเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์มันไม่กินน้ำมันเหมือนเมื่อก่อนแล้วอันนี้สบายใจได้ส่วนที่2เรื่องของระยะเบรกบนถนนเปียกแน่นอนครับเรื่องนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ Bridgestone Dueler AT001 พยายามพัฒนาขึ้นมานะครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยครับเพราะว่าได้อยู่เกรด C เกรด C เนี่ยถ้าแบบว่าใช้งานทั่วๆไปบนหลังถนนเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากๆเป็นรถกระบะหรือรถ PPV ที่มันใช้ความเร็วในทางตรงหลักๆเนี่ยตัวนี้ได้เกรด C ถือว่าผ่านเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยหายห่วงได้เลยกับเรื่องของถนนเปียกส่วนเรื่องต่อไปเรื่องเสียงนะครับตัวนี้เนี่ยได้อยู่2ขีดอยู่ที่72เดซิเบลถือว่าเป็นเสียงที่ทั่วๆไปของดอกยาง AT อาจจะไม่ได้เอฟเฟกตีฟมากขนาดนั้นการที่ปรับมุมองศาของดอกก้อนแล้วเนี่ยจะส่งผลให้เดซิเบลมันน้อยลงมากๆแต่ว่าผมขอเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันนะครับการที่บอกว่าเดซิเบลมันเยอะเนี่ย72เดซิเบลมันเป็นเสียงที่ออกมาจากยาง72เดซิเบลอารมณ์ประมาณว่าเสียงจากภายนอกรถไม่ได้วัดจากเสียงในรถปัจจุบันเนี่ยรถกระบะหรือรถ PPV รุ่นใหม่ๆต้องบอกว่าพรีเมียมเสียงนี้แทบจะไม่ได้เข้ามาในห้องโดยสารอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่า72เดซิเบลเมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะดังนะแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยมาประกอบกับรถรุ่นใหม่ๆนะครับที่มีการเก็บเสียงได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นก็ทำให้คำว่าดอกยางของ Bridgestone AT001 รุ่นนี้เนี่ยก็ถือว่ายังตอบโจทย์อยู่ในกลุ่มที่เกณฑ์ดีนะเพราะว่าดอกยาง HT บางรุ่นเนี่ยก็ได้72เดซิเบลเหมือนกันยาง Bridgestone Dueler AT001 รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างเป็นยางที่ฟังชั่นอลจริงๆใช้ได้หลากหลายรูปแบบจริงๆไม่ใช่แบบดอกยาง AT ที่แบบลุยๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วอันนี้คือนอกถนนก็ได้หลังถนนก็ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ตอบโจทย์กับการใช้งานของคนเราในปัจจุบันเดี๋ยวนี้แบบว่าทางมันดีขึ้นแบบเยอะมากๆแล้วเนาะพื้นที่ต่างจังหวัดบางทีก็เป็นพื้นดำหมดแล้วน้อยมากที่จะไปลุยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย Bridgestone เขาก็เข้าใจนะว่าคุณต้องการดอกยางที่มันแบบยังลุยอยู่ด้วยแล้วก็ใช้งานบนหลังถนนด้วยได้ดีมันก็มาตอบโจทย์จริงๆนะครับสำหรับ Bridgestone Dueler AT001 รุ่นนี้อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญของ Bridgestone Dueler AT001 อันนี้ก็คือเรื่องของราคากับคุณภาพบางคนเนี่ยบอกว่าอยากได้ยางราคาถูกๆแต่ว่าคุณภาพแบบดีมากๆมันก็ไม่สอดคล้องอยู่แล้วเนาะแต่ว่า Bridgestone Dueler AT001 ราคาสมเหตุสมผลกับคุณภาพของยางอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเพราะว่าบางทีคุณไปเลือกยางราคาถูกเป็นดอกยาง AT เหมือนกันแต่ตะกุยนอกถนนก็ไม่ดีในถนนก็ก่อถนนไม่ดีแต่ว่า Bridgestone ราคาอาจจะสูงกว่าแบรนด์พวกนั้นแต่ว่าใช้งานจริงมันใช้งานเราคุ้มค่าคุ้มราคาซื้อทีเดียวจบแน่นอนก็ต้องบอกว่าคิมเนี่ยให้ Bridgestone Dueler AT001 รุ่นนี้เนี่ย5ดาวเต็มนะมันเป็นยาง AT ที่อเนกประสงค์ของอเนกประสงค์จริงๆไม่ใช่แบบว่ายาง AT ที่ไม่ใช่ AT ที่แบบว่าบอกว่าเป็นยาง AT ลักษณะดอกก้อนเลยแต่พอไปลุยก็ตะกุยไม่ได้พอมาหลังถนนก็ไม่ก่อถนนแต่ว่า Bridgestone Dueler AT001 รุ่นนี้เนี่ยมันตอบโจทย์จริงๆไม่ว่าคุณจะไปลุยนอกถนนเนี่ยมันก็ตะกุยได้ดีเนื้อยางไม่ฉีกขาดหรือว่าคุณจะอยู่หลังถนนการก่อถนนบนถนนแห้งหรือถนนเปียกก็ยังทำได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย Bridgestone Dueler AT001 คือตอบโจทย์จริงๆจากประสบการณ์ของคิมเนี่ยอยู่ในวงการยาง10 กว่าปีแล้วครับต้องบอกก่อนว่าทุกๆแบรนด์เนี่ยพอใช้งานไปสมรรถนะจาก 100% เนี่ยมันจะดรอปลงมาเรื่อยๆดรอปลงมาเรื่อยๆแต่ Bridgestone นะครับเป็นยี่ห้อเดียวที่คิมรู้สึกว่าเวลาใช้งานไปอัตราการดรอปมันดรอปน้อยกว่าคู่แข่งสมมุติว่าเราใช้ไป10,000 กิโลเนี่ยสมรรถนะยี่ห้ออื่นมันอาจจะลดไปประมาณแบบ 20-30% แต่ว่า Bridgestone เนี่ยมันเหมือนมันลดไปแค่แบบ 10-15% เนี่ยจากการที่คิมใช้มาเรื่องการก่อถนน
เนื้อยางที่มันสึกช้ากว่ามันเห็นได้ชัดว่าบิสโตนตอบโจทย์จริงๆเรื่องความทนของเนื้อยางทนในเรื่องของสมรรถนะที่มันดรอปลงโอเคเลยอายุการใช้งานกับเรื่องสมรรถนะที่มันเกี่ยวข้องกันไปอันนี้ส่วนตัวนะบิสโตนมันดีกว่ายี่ห้ออื่นจริงๆยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมรีวิวยางของไทยบิดนะครับกับ Bridgestone Dueler AT001 รุ่นนี้นะครับยาง Bridgestone โซลูชันของทุกจุดหมายที่แตกต่างสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากให้คิมรีวิวรุ่นไหนต่อหรือว่ามีคำถามอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับคิมยินดีที่จะให้คำแนะนำในสิ่งที่คิมแล้วก็ทีมงานของไทยบิดเนี่ยสามารถที่จะให้ทุกคนได้เราทำงานอย่างเต็มที่นะครับที่จะทำให้เพื่อนๆใช้ยางรถยนต์ได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดแล้วครั้งหน้ามาติดตามกันนะครับว่าคิมจะมารีวิวอะไรอีกนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ